คนกว่า 5,000 ชีวิตไม่ได้เหยียบพื้นดินจริงๆมาเกือบ9 เดือนเต็มคือตื่นมาเจอเหล็กเจอน้ำทะเลเจอหน้าเพื่อนคนเดิมทุกวันแล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้าคนกลุ่มนี้กำลังจะลงมาเดินอยู่บนถนนภาคตะวันออกของบ้านเราคุณผู้ชมครับเรื่องมันเริ่มจากเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ลำหนึ่งของสหรัฐที่ชื่อ USS Abraham Lincoln ซึ่งเพิ่งถอนตัวออกจากภารกิจในตะวันออกกลางและกำลังทยอยเดินทางกลับบ้านที่ซานดิเอโกระหว่างทางเขาขอแวะพักที่ไทยพักผ่อนเติมเสบียงแค่นั้นฟังดูธรรมดามากใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือก่อนที่ตัวเรือจะโผล่มาให้เห็นสักลำเดียวกองทัพเรือไทยกลับตั้งโต๊ะแถลงตัดหน้าซะก่อนแล้วยังบอกได้ว่าจะไม่เปิดเผยว่าจอดตรงไหนกี่โมงอ้าวแล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้นก่อนอื่นลำดับเหตุการณ์ก่อนนะครับวันที่ 25 สิงหาคมที่กองบัญชาการกองทัพเรือพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือออกมาให้ข้อมูลว่าเรือจำนวน3 ลำจากหมู่เรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีของกองทัพเรือสหรัฐมีกำหนดแวะพักระยะสั้นๆในพื้นที่ภาคตะวันออกของไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจเป็นการเยือนเมืองท่าตามแผนปกติเพื่อให้กำลังพลได้พักผ่อนฟื้นฟูสภาพร่างกายและรับการส่งกำลังบำรุงกับบริการที่จำเป็นทั้งหมดอยู่ภายใต้กรอบข้อตกลงและความร่วมมือด้านกลาโหมไทยสหรัฐที่ทำกันมาต่อเนื่องอยู่แล้วทั้งฝั่งของตัวโฆษกเนี่ยย้ำอีก2เรื่องด้วย1คือไม่ใช่การฝึกหรือปฏิบัติการทางทหารร่วมกับกองทัพเรือไทย2คือไม่ได้มุ่งหมายหรือเชื่อมโยงกับสถานการณ์ของประเทศใดประเทศหนึ่งส่วนชื่อเรือตำบลที่จอดและกำหนดการละเอียดขอสงวนการเปิดเผยเพราะเกี่ยวกับรักษาความปลอดภัยทีนี้คำถามที่ผมสงสัยก็คือกองทัพเรือรู้ได้ยังไงว่าต้องแถลงวันนี้ทำไมไม่รอให้เรือมาถึงก่อนแล้วค่อยพูดคำตอบมันอยู่ที่ต่างประเทศครับวันที่ 24 สิงหาคมสื่ออเมริกันอย่าง USA Today เอาข้อความที่ลูกเรือทักหาครอบครัวที่บ้านมาเผยแพร่ในนั้นบอกเลยว่าเรือมีแผนแวะไทยต้นเดือนกันยายนแถมมีลูกเรือหญิงคนหนึ่งทักไปหาญาติเมื่อวันที่ 18ขอให้ช่วยส่งรายชื่อโรงแรมในเมืองไทยที่น่าพักมาหน่อยโอ้โหคือกำลังพลเขาตื่นเต้นถึงขั้นเตรียมจองที่พักกันแล้วข่าวมันจริงหลุดออกมาทางนั้นก่อนพอข่าวลงปุ๊บสำนักข่าวรอยเตอร์สที่กรุงเทพก็ต่อยอดทันทีอ้างเจ้าหน้าที่ไทยรายหนึ่งที่ขอไม่เปิดชื่อว่าเรือจะเทียบท่าไทยสัปดาห์หน้าพร้อมกำลังพลราว 5,000 นายเพื่อพักผ่อนหลังเดินทางในทะเลมานานเห็นภาพไหมฮะข่าวนี้มันวิ่งรอบโลกไปแล้วก่อนที่คนไทยจะได้ยินจากปากทหารเรือไทยซะอีกตอนเย็นวันเดียวกันโฆษกกองทัพเรือถึงออกมาพูดง่ายๆก็คือนี่ไม่ใช่การชิงประกาศแต่เป็นการรีบเข้าไปคุมเรื่องเล่าก่อนที่คนจะไปเดากันเองว่าเรือรบยักษ์มาจอดหน้าบ้านเราทำไมในจังหวะที่ชายแดนตะวันออกยังตึงๆอยู่ส่วนงานเอกสารเบื้องหลังเนี่ยมันเสร็จไปนานแล้วครับเรือรบต่างชาติจะเข้าน่านน้ำไทยได้ต้องยื่นขออนุญาตทางการทูตผ่านกระทรวงการต่างประเทศซึ่งมีคู่มือขั้นตอนเผยแพร่อยู่จริงแล้วกระทรวงถึงจะประสานต่อไปที่กองทัพเรือกับกรมเจ้าท่าของแบบนี้ไม่ใช่โทรมาบอกวันนี้แล้วพรุ่งนี้เข้าได้ปกติเขายื่นกันล่วงหน้าเป็นเดือนแปลว่าตอนที่ลูกเรือกำลังนั่งหาโรงแรมกันอยู่นั้นหนังสือมันวางอยู่บนโต๊ะราชการไทยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงต้องปิดพิกัดที่จอดขนาดนั้นแต่ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมไทยแทบไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธคำขอแบบนี้คือมันไม่ได้มีสัญญาข้อไหนเขียนบังคับตรงๆว่าไทยต้องดูแลทหารอเมริกัน 6,000 คนนะฮะแต่มันคือกองของความสัมพันธ์ที่ทับถมกันมา70 กว่าปีไทยกับสหรัฐเป็นพันธมิตรระดับสนธิสัญญามาตั้งแต่ปีคศ1954แล้วมาย้ำกันอีกทีด้วยแถลงการถนัดรัสปีคศ1962ต่อมาปีคศ2003ไทยได้สถานะพันธมิตรหลักนอกนาโต้ซึ่งรอยเตอร์ก็ย้ำในรายงานว่าไทยคือพันธมิตรตามสนธิสัญญาชาติเดียวของสหรัฐในอาเซียนภาคพื้นทวีปเทียบให้เห็นภาพบ้านๆก็เหมือนบ้าน2 หลังที่คบกันมาตั้งแต่รุ่นปู่พอลูกหลานอีกบ้านขับรถผ่านแล้วขอแวะเข้าห้องน้ำขอเติมน้ำเจ้าบ้านจะบอกว่าไม่สะดวกก็กระไรอยู่แล้วการดูแลก็ไม่ใช่แค่เปิดประตูเฉยๆกองทัพเรือตำรวจฝ่ายปกครองชลบุรีต้องจัดกำลังคุมพื้นที่คุมเส้นทางคุมท่าเทียบและยังต้องประสานเรื่องการส่งน้ำส่งของสดขึ้นไปให้เรืออีกงานนี้ไทยเป็นเจ้าภาพเต็มตัวส่วนที่โฆษกเราย้ำว่าไม่ใช่การฝึกร่วมและไม่โยงกับสถานการณ์ของประเทศไหนผมมองอย่างนี้นะประโยคนี้ไม่ได้พูดให้คนไทยฟังอย่างเดียวแน่ๆมันคือการส่งสัญญาณออกไปข้างนอกด้วยเพราะจังหวะนี้บ้านเรามีทั้งเรื่องชายแดนกัมพูชาที่ยังไม่คลี่คลายมีทั้งเรื่องที่ไทยเพิ่งฝึกร่วมกับกองทัพจีนที่อุดรไปหมาดๆถ้าปล่อยให้ภาพเรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกันลอยอยู่กลางอ่าวไทยแบบไม่มีคำอธิบายเดี๋ยวจะมีคนตีความว่าไทยเลือกข้างแล้วทั้งฝั่งของตัวกองทัพเรือเองเนี่ยเลยต้องปิดประตูตีความไว้ก่อนว่านี่คือแวะพักไม่ใช่การซ้อมรบไม่ใช่การขู่ใครเป็นการรักษาสมดุลแบบที่ไทยทำมาตลอดคือคบได้ทุกบ้านแต่ไม่เข้าไปนั่งในวงไหนวงเดียวแล้วทำไมบอกชื่อเรือได้แต่ไม่บอกที่จอดอันนี้ตรรกะทหารล้วนๆครับทีนี้มาถึงเรื่องเรือใหญ่ขนาดนี้มันจอดตรงไหนได้บ้าง
หลายคนเชื่อว่าเรือบรรทุกเครื่องบินต้องทอดสมอกลางทะเลนอกพัทยาหรือเกาะสีชังอย่างเดียวแล้วส่งเรือเล็กรับคนเข้าสั่งปรากฏว่า2 ครั้งหลังสุดที่มาไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับเรือ USS นิมิตเมื่อเดือนเมษายนปี 2566 และเรือ USS คาร์ลวินสันเมื่อปลายเดือนมกราคมปี 2568 ทั้ง2 ลำเข้าเทียบข้างท่าที่ท่าเรือแหลมฉบังกันตรงๆเลยมีภาพจากกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐยืนยันชัดเพราะแหลมฉบังร่องน้ำลึกราว 14-16 เมตรรับเรือระดับนี้ไหวในขณะที่ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบข้อมูลเก่าที่เคยเผยแพร่กันไว้ร่องน้ำอยู่ราว 10 เมตรครึ่งหน้าท่ายาว 300 กว่าเมตรลองคิดตามนะฮะเรือกินน้ำลึกร่วม 12 เมตรแต่ท่าลึก 10 เมตรครึ่งมันก็ท้องครูสิครับส่วนหน้าท่า 300 เมตรกับเรือยาว 332 ก็คือหัวกับท้ายเรือยื่นล้นออกไปนอกท่าทั้ง2ข้างเหมือนเอารถบัสไปจอดในช่องจอดรถเก๋งเอาล่ะกลับเข้าเรื่องสรุปคือจุกเสม็ดหมวกกับเรือคุ้มคันขนาดรองมากกว่าส่วนเรือแม่ต้องไปหาที่ที่ลึกพอซึ่งจะเป็นแหลมฉบังหรือท่อสมอกลางทะเลอันนี้ต้องรอดูหน้างานจริงเพราะเจ้าตัวไม่ยอมบอกแต่พอเรือเทียบเสร็จสิ่งที่ตามมาคือเงินครับคุณผู้ชมลองนึกภาพคน 5,000 กว่าคนขึ้นฝั่งพร้อมกันใน 3-5 วันแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เงินมานานมากด้วยครั้งที่คาร์ลวินสันมาจอด5 วันเมื่อปีที่แล้วมีกำลังพลขึ้นฝั่ง 5,400 นายธเนศ สุภสหัสรังสีนายกสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรีเคยให้สัมภาษณ์มติชนไว้ว่าคาดเงินสะพัดในชลบุรีกับระยองเกิน125 ล้านบาท125 ล้านนะครับจากการจอดแค่ไม่กี่วันเงินก้อนนี้ไม่ได้ลงแค่บาร์กับร้านอาหารนะฮะที่หนักกว่านั้นคือออเดอร์ของสดล็อตใหญ่ที่ต้องส่งขึ้นเรือผักผลไม้เนื้อไข่น้ำดื่มสำหรับเลี้ยงคน 5,000 คนต่ออีกหลายสัปดาห์ข้ามมหาสมุทรซัพพลายเออร์แถวชลบุรีเนี่ยรอจังหวะนี้กันอยู่แล้วส่วนเรื่องกำลังซื้อของทหารระหว่างที่อยู่พื้นที่เสี่ยงภัยเขาได้เงินเพิ่มพิเศษเดือนละ$225ตีเป็นเงินไทยราว 7,300 บาทต่อเดือนสะสมมาหลายเดือนโดยไม่มีที่ใช้ก็เป็นก้อนพอสมควรราคาห้องพักค่ารถค่าบริการแถวพัทยาช่วงนั้นขยับขึ้นแน่นอนครับใครมีแผนไปเที่ยวพัทยาต้นเดือนหน้าจองล่วงหน้าไว้จะปลอดภัยกว่าและแน่นอนตำรวจท่องเที่ยวกับฝ่ายความมั่นคงต้องคุมพื้นที่กันเข้มเพราะฝั่งอเมริกันเองก็มีระเบียบของเขาทั้งเรื่องเวลากลับเรือทั้งกฎห้ามแยกเดี่ยวต้องไปไหนเป็นคู่เป็นกลุ่มแล้วมีสารวัตรทหารเดินตรวจตามจุดท่องเที่ยวด้วยทีนี้ถึงคำถามที่ว่าทำไมเรื่องเรือแวะพักธรรมดาถึงกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกคำตอบอยู่ที่ตัวเลขชุดหนึ่งครับลินคอล์นออกจากซานดิเอโกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเดิมเป็นภารกิจแถบอินโดแปซิฟิกธรรมดาแต่พอสถานการณ์ตะวันออกกลางระเบิดขึ้นมาเรือถูกสั่งเปลี่ยนเส้นทางเข้าไปประจำแถบนั้นยาวจนวันที่ 22 สิงหาถึงได้ถอนตัวออกมารวมแล้วอยู่กลางทะเลติดต่อกันเกิน 250 วันและบอกเลยว่ามันทำลายสถิติเดิม 206 วันของเรือ The White D. Eisenhower ที่ทำไว้ช่วงโควิดกลายเป็นเรือที่อยู่ทะเลรวดเดียวนานที่สุดในยุคนี้ไปแล้วแล้วของที่หนักกว่าตัวเลขก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นบนเรือสื่อสายทหารอเมริกันรายงานตรงกันหลายเจ้าว่ามีปัญหาเรื่องขวัญกำลังใจของกำลังพลครอบครัวลูกเรือร้องเรียนออกมาเรื่องน้ำอาบเย็นห้องน้ำมีปัญหาอาหารบางส่วนเสียก่อนถึงมือคนจนวุฒิสมาชิกกลุ่มหนึ่งทำหนังสือถึงประธานคณะกรรมาการทหารวุฒิสภาแสดงความกังวลว่าฝ่ายบริหารวางแผนดูแลทหารไม่ดีพอขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐก็สวนกลับว่ารายงานพวกนั้นบิดเบือนสภาพจริงบนเรือเรื่องนี้ยังเถียงกันไม่จบที่วอชิงตันครับแต่ที่แน่ๆคือมันทำให้การขึ้นฝั่งที่ไทยครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแวะซื้อของฝากคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะชายฝั่งบ้านเราจะเป็นพื้นดินผืนแรกที่คนกลุ่มนี้ได้เหยียบหลังจากผ่านสงครามจริงมา 8-9 เดือนกลับไปที่ลูกเรือหญิงคนนั้นที่ทักหาญาติขอชื่อโรงแรมนั่นแหละครับพอเอาข้อความนั้นมาวางข้างเรื่องน้ำอาบเย็นกับอาหารเสียมันก็เข้าใจได้เลยว่าทำไมเธอถึงตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะฉะนั้นใครอยู่แถวพัทยาศรีราชาสัตหีบต้นเดือนกันยายนนี้ถ้าเห็นเงาเรือลำมหึมาลอยอยู่ลิบๆกลางอ่าวหรือเห็นคนแปลกหน้าตัดผมทรงเดียวกันเดินกันเป็นกลุ่มๆก็อย่าเพิ่งตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นแค่คนกลุ่มหนึ่งที่คิดถึงพื้นดินมานานเกือบ9 เดือน